พระจิตตหัตถเถระบทบวชศึก7 หนบรรลุพระอรหันต์พระพุทธเจ้าทรงประดิษฐานพระธรรมวินัยลงอย่างมั่นคงในแคว้นโกศลโดยมีพระเชตวันมหาวิหารเขตกรุงสาวัตถีเป็นศูนย์กลางมีกุลบุตรฟังธรรมแล้วเข้ามาบวชจำนวนมากภิกษุสงฆ์ไม่เดือดร้อนด้วยปัจจัยสี่ชายหนุ่มชาวสาวัตถีคนหนึ่งทำอาชีพโคลักขกรรมคือเลี้ยงโคไว้ขายเพื่อเลี้ยงดูตนเองและภรรยาทั้งสองอาศัยอยู่นอกเขตกำแพงเมืองเขามีโคอยู่เพียงไม่กี่ตัวทุกๆวันก็จะต้อนโคไปหากินชายป่าเช้าวันหนึ่งเขาปล่อยให้โคออกไปหากินเองในชายป่าแล้วไม่นานก็พบว่ามีโคตัวผู้หายออกไปจากฝูงโคจึงรีบติดตามหาโคอยู่เกือบครึ่งวันก็พบว่ามันอยู่ในป่าลึกเมื่อจุงออกมารวมกับฝูงโคได้แล้วเขาเกิดความหิวมากเพราะใกล้เที่ยงจึงคิดว่าที่ชายป่านี้มีสำนักของพระผู้เป็นเจ้าตั้งหลายอยู่เราจะลองเข้าไปดูเพื่อมีอะไรให้เราได้กินแก้หิวบ้างขณะนั้นภิกษุทั้งหลายฉันแล้วยังมีอาหารเหลืออยู่ในถาดจำนวนมากภิกษุเห็นเขาเข้ามาในสภาพที่หิวกระหายจึงเชิญให้เขาบริโภคอาหารได้ตามสะดวกเมื่อเขาบริโภคอาหารเป็นที่อิ่มหนำสำราญใจแล้วล้างเช็ดมือไหว้ขอบคุณพระภิกษุทั้งหลายแล้วถามว่าท่านขอรับวันนี้มีคนเชิญพระคุณเจ้าไปรับอาหารมาหรืออาหารถึงได้มีมากมายขนาดนี้พวกภิกษุตอบว่าอุบาสกวันนี้ไม่มีใครเชิญหรอกอาตมาเที่ยวเดินบิณฑบาตไปแล้วก็มีชนผู้ปรารถนาบุญนำอาหารมาใส่บาตรให้แก่พวกอาตมาชายหนุ่มจึงคิดว่าตัวเรากับญาติมิตรตื่นกันแต่เช้าออกไปทำมาหากินกันทั้งวันทั้งคืนก็ยังไม่ได้กินอาหารอร่อยแบบนี้เลยแต่พวกท่านตื่นแล้วก็เที่ยวเดินไปบิณฑบาตตามบ้านก็ได้อาหารอร่อยเราจะมัวเป็นชาวบ้านอยู่ในบ้านทำไมกันบวชเป็นภิกษุบ้างดีกว่าเขาคิดได้ดังนั้นแล้วก็เดินออกจากวิหารไปต้อนฝูงโคกลับบ้านบอกขายฝูงโคให้แก่ผู้ที่ต้องการจะซื้อเมื่อขายได้แล้วก็นำเงินให้แก่ภรรยาและบอกลาว่าตัวเองจะไปบวชเป็นภิกษุภรรยาไม่ได้ห้ามปรามหรือขัดขวางใดๆเลยกุลบุตรนั้นไปพบภิกษุทั้งหลายที่วิหารในชายป่านั้นแล้วกล่าวแสดงความประสงค์ขอบรรพชาอุปสมบทภิกษุทั้งหลายก็บวชให้เขาเมื่อบวชเป็นภิกษุแล้วท่านก็เป็นคนขยันขันแข็งช่วยทำวัดต่างๆเช่นกวาดถูตั้งน้ำใช้น้ำฉันและซักจีวรให้บรรดาพระเถระทั้งหลายเป็นต้นท่านได้ฉันอาหารดีๆทุกวันผ่านไปเพียง2-3 วันเท่านั้นก็มีร่างกายอ้วนท้วนผิวพรรณผุดผ่องแต่พอดำรงอยู่ในสมณเพศได้ 7-8 วันก็เริ่มเบื่อหน่ายกิจวัตรเดิมๆซ้ำๆใจก็เริ่มคิดถึงภรรยาและการงานทั้งหลายจึงตัดสินใจขอลาสิกขา
กุลบุตรนั้นศึกแล้วกลับมาสู่เรือนภรรยาดีใจมากที่เขาจะกลับมาทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเขาทำงานได้เพียง2-3 วันไม่ได้อาหารดีๆตรงเวลาร่างกายก็เริ่มสูบซีดเศร้าหมองทำให้คิดถึงชีวิตสุขสบายในตอนบวชจึงคิดว่าเราจะมัวจมอยู่ในความทุกข์แบบนี้อีกทำไมเราไปเป็นสมณะดีกว่าแล้วออกจากเรือนไปโดยไม่ได้บอกแก่ภรรยาเขาไปขอบวชกับภิกษุอีกภิกษุเหล่านั้นนึกถึงอุปการะที่เขาทำให้แก่หมู่ภิกษุจึงบวชให้เขาเป็นครั้งที่2เมื่อบวชแล้วท่านก็อยู่เป็นภิกษุได้ระยะเวลาไม่กี่วันก็เกิดความเบื่อหน่ายคิดถึงครอบครัวจึงลาสิกขาออกไปอยู่กับภรรยาอีกครั้นอยู่เป็นคฤหัสถ์ได้เพียงไม่กี่วันก็เกิดความเบื่อหน่ายความเป็นคฤหัสถ์ว่าเป็นความทุกข์เหลือเกินนึกถึงความสุขสบายในเพศบรรพชิตเขาก็มาขอบวชเป็นภิกษุอีกภิกษุทั้งหลายก็บวชให้เพราะนึกถึงอุปการะที่เขาทำไว้ในระหว่างบวชกุลบุตรคนนี้บวชศึกอยู่ถึง6 ครั้งและทุกครั้งที่ศึกแล้วเขาก็จะนำจีวรและบาตรติดตัวกลับไปไว้ที่บ้านด้วยภิกษุทั้งหลายคุยกันว่าภิกษุรูปนี้ชอบทำตามอำนาจจิตที่ตรึกไปในเรื่องนั้นเรื่องนี้พวกท่านจึงเรียกเขาว่าจิตตหัตถะผู้ตกอยู่ในกำมือของจิตลาสิกขาครั้งที่6ภรรยาของเขาตั้งครรภ์เขาดีใจที่จะมีบุตรจึงขยันขันแข็งมากเป็นพิเศษวันหนึ่งเขารับจ้างไถนาตกเย็นก็แบกพานไถนากลับเข้ามาเก็บไว้ในบ้านอาบน้ำและบริโภคอาหารเย็นเมื่อค่ำแล้วเขานั่งพักผ่อนอยู่ในเรือนพอสมควรแก่เวลาแล้วคิดถึงจีวรที่เก็บไว้ในห้องคิดว่าครั้งนี้เราศึกมาเป็นคฤหัสถ์นานกว่าครั้งไหนๆเลยจีวรที่เราเก็บไว้คงไม่มีประโยชน์อีกแล้วเราน่าจะนำมาซักทำความสะอาดแล้วไปถวายพระคุณเจ้าทั้งหลายให้ท่านได้ใช้สอยกันดีกว่านายจิตตหัตถะลุกเดินเข้าไปในห้องนอนตั้งใจจะไปหยิบผ้าจีวรก็เห็นภรรยานอนหลับอยู่ผ้าของเธอหลุดลุ่ยคันพองโตน้ำลายไหลออกจากปากหายใจแรงมีเสียงกลสลับกับเสียงกัดฟันเขามองดูแล้วรู้สึกเหมือนในห้องที่มีซากศพขึ้นพองอืดอยู่นึกถึงคำสอนที่ได้ยินได้ฟังมาสมัยเป็นภิกษุว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์จึงคิดว่าเราเองก็บวชมาหลายครั้งแล้วนับเวลารวมกันแล้วก็นานหลายเดือนเป็นเพราะทวินหาร่างกายของนางทำให้เราเกิดราคะโลเลลังเลใจติดในรสเสน่หาเราจึงบวชได้ไม่นานครั้งนี้ทำไมจิตใจของเรารู้สึกเศร้าใจห่อเหี่ยวเบื่อหน่ายชีวิตการครองเรือนมากยิ่งกว่าครั้งใดๆเราน่าจะบวชดูอีกสักครั้งเขาเอื้อมมือไปหยิบจีวรออกมาจากที่ซ่อนค่อยๆเดินออกจากห้องนอนแล้วก้าวขาลงเรือนไปด้วยจิตที่เบื่อหน่ายรู้สึกไม่อาลัยอาวรณ์ในภรรยาและบุตรในครรภ์เลยขณะนั้นแม่ภรรยา
มองจากเรือนตนเองมาเห็นลูกเขยถือจีวรลงจากเรือนไปคิดว่าเจ้าลูกเขยของเราศึกมาอยู่บ้านนานแล้ววันนี้ไปไถนาเพิ่งกลับเข้ามาในบ้านไม่กี่ชั่วโมงก็หยิบจีวรลงจากเรือนไปหรือว่าเขาจะไปบวชอีกคงไม่นะก็เขาดีใจที่กำลังจะมีลูกเขาคงไม่บวชหรอกแม่ภรรยาเดินเข้าไปในห้องนอนลูกสาวเห็นลูกสาวนอนอยู่ในสภาพนั้นก็คิดว่าเขาเห็นลูกสาวเรานอนสภาพนี้คงจะเบื่อหน่ายจริงๆคงจะไปบวชแน่ๆจึงปลุกลูกสาวแล้วดุว่าเจ้าลูกไม่เอาไหนตื่นผัวของเองเข้ามาเห็นเจ้านอนหลับสภาพก็น่าเกลียดจึงถือจีวรออกจากบ้านไปแล้วเด็กที่กำลังจะเกิดมาจะเป็นเด็กไม่มีพ่อลูกสาวหายงวงเงียแล้วพูดเถียงมารดาว่าแม่จะไปไหนก็ไปเถิดผัวหนูมันจะไปไหนได้สักกี่วันอีก2-3 วันมันก็จะกลับมาเองแม่เชื่อหนูสิฝ่ายนายจิตตหัตถะเดินมุ่งหน้าไปวิหารท่ามกลางอากาศมืดลงเดินไปพลางบ่นไปพางสลับกันไปตลอดเส้นทางว่ากายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เจริญวิปัสสนาไปก็บรรลุโสดาปัตติผลเป็นพระโสดาบันเมื่อถึงพระวิหารแล้วเข้าไปกราบเท้าภิกษุทั้งหลายขอบวชอีกสักครั้งภิกษุทั้งหลายกล่าวว่าอาตมาไม่อาจบวชให้ท่านได้หรอกท่านก็บวชศึกหลายครั้งแล้วพอบวชให้ท่านแล้วยังไม่ทันรู้สึกตัวว่าเป็นสมณะเลยท่านก็สึกอีกตอนนี้ศีรษะของท่านเป็นเหมือนหินรับมีดผมบนศีรษะยังไม่ทันขึ้นก็สึกซะแล้วจิตตหัตถะอ้อนวอนว่าท่านขอรับขอพวกท่านโปรดอนุเคราะห์กับผมบวชอีกสักครั้งหนึ่งเถิดภิกษุทั้งหลายยังนึกถึงความดีงามที่เขาทำไว้จึงบวชให้เขาอีกครั้งเป็นครั้งที่7บวชแล้วบำเพ็ญสมณธรรมได้ราบรื่นดีเพียง2-3 วันก็บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา4วันต่อมาภิกษุเหล่านั้นถามท่านว่าท่านจิตตหัตถะได้เวลาที่ท่านจะไปแล้วครั้งนี้ทำไมจึงยังชักช้าอยู่เล่าท่านตอบว่าครั้งก่อนก็ผมไปในเวลาที่ผมยังมีความเกี่ยวข้องกิเลสเหตุให้ข้องให้ติดพัวพันอยู่ขอรับบัดนี้ผมตัดความเกี่ยวข้องนั้นได้แล้วต่อไปผมจะไม่ไปอีกแล้วภิกษุเหล่านั้นฟังแล้วคิดว่าพระจิตตหัตถะอวดความเป็นพระอรหันต์จึงพาท่านเข้าเฝ้าและกราบทูลให้พระศาสดาทรงทราบว่าท่านจิตตหัตถะอวดพระอรหันต์พูดคำไม่จริงพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอย่างนั้นภิกษุทั้งหลายบุตรของเรามีการไปและการมาเพราะยังไม่รู้พระสัทธรรมยังมีจิตไม่มั่นคงแต่บัดนี้บุตรของเราละบุญและบาปได้แล้วตัดพระคาถาว่าปัญญาย่อมไม่บริบูรณ์แก่ผู้มีจิตไม่มั่นคงไม่รู้แจ้งพระสัทธรรมมีศรัทธาอันเลื่อนลอยภัยกิเลสย่อมไม่มีแก่
ผู้ที่ไม่ถูกราคะซึมซาบจิตมีใจไม่ถูกโทสะตามกระทบละบุญและบาปได้ด้วยอรหัตตมรรคเป็นผู้ตื่นอยู่